สวัสดีค่ะทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เมืองดาโวสนะคะวันนี้เราพาเพื่อนๆนั่งรถไฟนะคะรถรางขึ้นเขานะคะพาเพื่อนๆไปชมวิวด้านบนของดาโวสนะคะกินแบบว่าง่ายๆค่ะขนมปังแล้วก็ขิงแล้วก็ซาลามินะคะแล้วก็มีถั่วนะคะวันนี้เรากินแบบง่ายๆนะคะอันนี้พลังงานล้วนๆค่ะ